โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิคชาแนลนะครับผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ Top 5 Attacker นะครับของ Current Meta ก็คือ Meta ปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมที่ผมคิดว่ามันคือ1ใน5ตัวแรกของเกมนี้ที่ว่าดีที่สุดในสายหมัดนะครับผมโอเคครับก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับอันดับที่5นะผมนั่นก็คือแจ็คไพแรงนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะผมแต่ผมก็จัดให้มันเป็นอันดับที่5เพราะว่าความสามารถหรือเทรดของตัวละครมันเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะผมเป็นเทรดที่ตัวละครสายหมัดทุกตัวอยากจะได้เลยนะฮะมาดูที่สกิลนะผมสกิลที่ผมคิดว่าดีนั่นก็คือสกิลที่2นะผมเป็นสกิลที่แปลงร่างเป็นแมมมอสนะผมเพราะว่าเทรดตัวละครมันจะซับพอร์ตสกิลนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะระหว่างที่แปลงร่างเป็นแมมมอสนะผมจะทำให้ศัตรูติดสถานะสั่นไหวไปถึง7วินาทีเลยนะผมนานมากๆเลยนะผมแล้วก็ทำดาเมจด้วยนะฮะหลังจากนั้นเราสามารถคงสภาพแมมมอสไว้ได้ถ้าเกิดเรากดค้างสกิลค้างไว้นะผมแล้วก็สามารถไปวิ่งชนศัตรูเพื่อให้ศัตรูเนี่ยติดผลักกระเด็นออกไปด้วยนะผมแล้วก็ทำดาเมจใส่ศัตรูด้วยนะครับส่วนสกิลที่1นะผมเป็นการฟันไปหลายทีนะครับสกิลนี้นะผมน่าจะเอาไว้แก้ทางพวกตัวละครที่แบบต้องการโดน multiple hit อย่างอาคายนุที่มีอมตะ3ครั้งนะผมแต่การฟันของมันจะฟันออกไป6ครั้งซึ่งจะทำให้ดาเมจเข้าโดนที่อาคาเต็มๆนะครับผมก็คือล้างอมตะได้แน่นอนนะฮะส่วนเทตัวละครของมันนะผมที่ดีเลยนะครับผมก็คือถ้าระหว่างที่ใช้สกิล2นะผมจะลดดาเมจที่ได้รับลดลง 70% เลยนะผมเหมือนกับท่าชาร์จโรเจอร์เลยนะฮะถ้าเกิดมันทำดาเมจ3ครั้งใน10วินะครับผมก็คือถ้ามันภายใน10วิมันโจมตีโดนศัตรู3ครั้งนะครับผมมันจะตัดดอศัตรูได้ด้วยคล้ายๆของอาคาเลยนะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถดอได้โดนดาเมจเต็มๆเลยนะผมยิ่งตีศัตรูมากเท่าไหร่มันยิ่งได้สแต็กแอตแทกมากขึ้นเท่านั้นนะผมทีละ5นะผมแล้วหลังจากนั้นดาเมจที่มันทำใส่ศัตรูเนี่ยมันยังเด้งเลือดให้ตัวเองอีก 20% คืนมาด้วยนะผมแต่ว่าต้องไม่เกิน 1,500 นะผมยิ่งตียิ่งได้เลือดนะผมมันเป็นการตีคล้ายๆกับตีดูดเลือดเลยนะฮะดูดเลือดคืน 20% นะผมซึ่งถ้าดูจากเทรดตัวละครแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแล้วก็เน้นไปทางแบบเด้งเลือดคืนมาด้วยนะฮะก็จากที่ดูมานะครับผมตัวละครที่มันจะแพ้ทางจริงก็คือการตัดเลือดนั่นเองนะผมเพราะว่าเทรดของมันจะเน้นไปการเด้งเลือดกับการผลักกระเด็นนะผมแล้วก็สแต็กดาเมจนะฮะนั่นคือทั้งหมดนะครับผมของตัวละครตัวนี้นะครับผมอันดับที่4นะครับผมทาฟาก้ารอนะผมร่างเลดออนโอนิกาชิมะนะครับผมเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงนะผมที่มาพร้อมกับความสามารถพิเศษคือการตัดเลือดนั่นเองนะผมเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวละครนะผมที่จะมีสถานะพิเศษแบบนี้นะฮะซึ่งสกิลที่ดีของมันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสกิลนี้นะผมที่สร้างแอเรียขึ้นมาเป็นแอเรียพิเศษนะผมแล้วสามารถยืดระยะการโจมตีของเราทั้งแอเรียเลยนะผมก็คือถ้าศัตรูอยู่ในวงแอเรียเนี่ยจะโดนโจมตีจากเราทั้งหมดเลยนะผมแล้วขณะที่เราอยู่ในวงแอเรียเนี่ยเราจะทำดาเมจแรงขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งสกิลนี้สามารถเอาไปแก้ทางโดฟามิงโกได้นะผมมันสามารถตีทะลุโล่ยาเป็นมุมของโดฟาได้นะครับผมแล้วก็สามารถฆ่าได้ด้วยนะฮะแต่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันเป็นสีแดงนะผมอาจจะแพ้สีโดฟาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่นดีๆก็สามารถฆ่าโดฟาได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะฮะส่วนเทตัวละครนะผมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การตัดเลือดแล้วเด้งเลือดหรือว่าการลดสกิลคูลดาวน์ของตัวละครเองนะผมแล้วก็จะดีมากๆเลยนะผมเมื่อต่อสู้กับศัตรูที่มีสีที่แพ้ทางอย่างเช่นสีเขียวนะผมเราจะทำดาเมจใส่ศัตรูตัวนั้นแรงขึ้นถึง 20% เลยนะฮะข้อเสียของตัวละครตัวนี้จากที่ลองเล่นมานะผมเป็นตัวละครที่มันต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ศัตรูแล้วตัวละครมันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะผมมันบางมากๆเลยเพราะฉะนั้นการจะเข้าทำหรือเข้าไฟนะครับผมอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมหรือต้องอาศัยความชำนาญในการเคยชินระยะของสกิลให้มากพอนะผมไม่ใช่ว่าเข้าไปบวกสกิลไม่ถึงแล้วอาจจะตายเองอย่างเช่นการกางรูมหรือว่ากางแอเรียพิเศษนี้ก็เหมือนกันนะถ้ากางไม่ดีคือศัตรูอาจจะไม่อยู่ในวงนั้นเลยด้วยซ้ำเราก็อาจจะเสียสกิลฟรีไปแบบเปล่าประโยชน์นะฮะโอเคครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดของตัวละครตัวนี้นะฮะอันดับที่3นะครับผมโดฟามิงโกหนุ่มนั่นเองนะผมเป็นตัวละครรีเจนที่ตามออกมาหลังจากที่อาคายนุโดนปล่อยเข้ามาในเกมนะครับผมซึ่งเอามาแก้ทางแบบได้เห็นได้ชัดมากๆเลยนะผมความเก่งกาจของตัวละครนี้นะผมคือสกิลที่2นะผมที่เป็นสกิลหลักเลยนะฮะมันจะสร้างใยแมงมุมเป็นโล่นะครับผมที่มีเลือดเป็น150ของแม็กเลือดของเราเองแปลว่านั่นเรายิ่งมีแม็กเลือดมากเท่าไหร่โล่เราก็จะยิ่งถึกและอึดเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวละครคล้ายๆกับสายแครี่ยิงไกลนะผมที่ไม่จำเป็นต้องมีแทงนะเพราะแค่มีโล่ก็คือคนก็จะเข้ามาหาเราไม่ได้แล้วสกิลก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้นะครับผมได้เฉพาะบางสกิลนะครับผมแต่บางสกิลก็สามารถทะลุผ่านโล่เราได้นะฮะ
บวกกับสกิลที่1นะครับผมที่ทำให้เกิดสถานะมึนงงนะผมจะสลับซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายนะครับถ้าเกิดศัตรูติดสถานะนี้แล้วก็ลดความเร็วลงนะผมถ้าสมมติว่าเรากางโล่อยู่แล้วเราใช้สกิลนี้ใส่ศัตรูเนี่ยโอกาสที่ศัตรูจะวิ่งผ่านเข้ามาจากโล่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันจะติดอยู่ตรงโล่ด้วยนะผมมันจะทำให้แบบบังคับยากแล้วทำให้โดนโจมตีฟรีไปหลายฮิตมากๆเลยนะฮะแล้วก็ความโหดของตัวละครตัวนี้นะครับคือเทรดนี้เลยนะผมถ้าเลือดน้อยกว่า 50% นะผมจะลบสถานะที่ผิดปกติที่ติดตัวเราอยู่นะผมออกหมดเลยนะผมนั่นหมายความว่าติดไฟเราก็จะหายจากโดนติดไฟไหม้อะไข่นู้นนะคือล้างสถานะทุกอย่างไม่ติดสตันไม่ติดอะไรเลยนะผมพร้อมกับบวกการโจมตีปกตินะผมแรงขึ้น 100% เลยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบโคตรจะแรงนะผมแล้วยิ่งเราใกล้ตายนะผมศัตรูยืนติดอยู่หน้าโล่แล้วออกไม่ได้อย่างเงี้ยคือโดนตีฟรีคือมีโอกาสตายได้เลยนะฮะประมาทไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมแล้วก็สกิลที่2ของมันนะครับผมสามารถรีคูลดาวน์ได้จากการโจมตีศัตรูยิ่งโจมตีศัตรูมากเท่าไหร่เรายิ่งกลับมาใช้สกิล2ได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นหมายความว่าโล่เราหมดปุ๊บเราสามารถกางโล่ใหม่ได้เลยแต่ทันทีทันใดนะผมถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมาไฟท์กับเราตรงๆนะครับโดยที่ไม่ระวังนะแต่มันก็จะมีจุดอ่อนอยู่นะผมก็คือถ้าโดนประชิดตัวมากๆก็คือมันจะสู้เขาไม่ได้นะเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทิ้งระยะห่างในการต่อสู้มันเป็นตัวละครคล้ายๆกับประเภทแครี่นั่นเองนะฮะนั่นก็คือทั้งหมดในความเก่งกาจของมันนะผมอันดับที่2นะผมโกดีโรเจอร์นะผมราชาโจรสลัดนั่นเองนะฮะความโหดความเก่งของมันเนี่ยคือมันอยู่กับเรามาน่าจะใกล้ครบปีหนึ่งแล้วนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะซึ่งตอนที่มันเข้ามาแรกๆคือบอกได้เลยว่าสีฟ้าเนี่ยแทบจะร้องเลยนะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้คือฆ่าหมดเลยครับไม่มีใครสามารถต่อต้านหรือต้านทานเขาได้เลยนะฮะความเก่งของมันเนี่ยคือแทบจะครบทุกด้านเลยนะผมสกิลที่1ก็ดาเมจไม่ได้แรงมากนะผมแต่สามารถไว้เพิ่มแอตแทกให้ตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดใช้โดนศัตรูนะครับผมส่วนถ้าสกิลที่2นะผมเป็นสกิลชาร์จนะผมซึ่งน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วมั้งครับผมณตอนที่มันเข้ามาแรกๆนะผมเพราะว่าสกิลชาร์จมันเนี่ยระหว่างที่มันชาร์จนะผมลดดาเมจที่ได้ลดลงนะครับผม 70% แล้วศัตรูที่ตีเข้ามาเนี่ยมันจะเอาดาเมจย้อนกลับไปใส่ศัตรูได้ครับถ้าเกิดปล่อยสกิลนะฮะบวกกับดาเมจของมันเองอีกนะ764นะผมซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะโกงสุดๆเลยนะผมจนเทของตัวละครนะผมมันสามารถสแต็กได้อย่างที่ผมบอกไปนะสกิลที่1มันสามารถที่ใช้โดนศัตรูปุ๊บมันจะได้เป็น Attack Buff เพิ่มขึ้นและสแต็กสูงสุดถึงกับ 100% เลยนะผมใช้โดน1ตัวAttack บวก 20% นะผมถ้าใช้โดน5ตัวก็คือ101ก็คือเรียบร้อยเลยAttack แบบโกงมากๆนะฮะแล้วอีกหนึ่งความโกงของมันก็คือถ้าเกิดมันได้รับดาเมจมากกว่า 20% มันจะเด้งเลือดคืน 30%ครับผมแล้วก็เด้งคูลดาวน์ให้ตัวเองอีกเร็วขึ้นอีกสกิล1นะครับผมสามารถเอามาปาดได้ต่อนะครับคืออะไรมันจะครบเครื่องขนาดนั้นนะผมแล้วอีกอันสุดท้ายนะผมที่ผมคิดว่ามันโกงมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้ขณะที่มันทำดาเมจมากกว่า 70% ของแม็กเลือดของศัตรูนะครับผมมันจะติดสถานะไม่ติดชะงักนะผมตัวละครมันจะมีออร่าแดงๆวนรอบตัวนะถ้ามันทำดาเมจใส่ศัตรูนั่นหมายความว่าต่อให้ศัตรูจะตีเรามายังไงเราก็สามารถตีสวนศัตรูได้โดยที่ไม่สนใจอะไรเลยนะผมส่วนศัตรูคือโดนสวนคือมันจะหยุดการโจมตีไงแต่เราโดนสวนมาเราจะไม่หยุดก็คือมันไม่สามารถชะงักได้นอกจากจะโดนน็อกแบ็กออกไปอะไรประมาณนี้นะฮะนั่นก็คือความเก่งกาจของตัวละครตัวนี้นะครับผมอันดับที่1นะครับผมคาซาซุกินะครับผมหรืออาคายนุนั่นเองนะครับผมร่าง EX นะคะเป็น EX ตัวเกือบล่าสุดที่มาตอนรอบ 2.5 ปีนะครับผมเป็นสายหมัดสีแดงนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรมากมายอยู่นะครับตัวละครมันเก่งมากๆเลยนะครับผมคือมาเพื่อเปลี่ยนเมตาเขียวเป็นเมตาแดงเลยนะครับผมการปรากฏตัวของเขาเนี่ยแล้วความเก่งของมันนะครับก็คือการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่ติดสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับผมสถานะเผาไหม้ทำอะไรได้นะผมสถานะเผาไหม้ก็คือจะทำดาเมจเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะฮะเป็นระยะเวลาประมาณ8วินาทีแต่วินาทีละ 4% นะครับผมของแม็กเลือดซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอาพลังป้องกันมาลดทอนตรงนี้ได้เลยนะถ้าโดนคือโดนเต็มๆเท่านั้นเลยนะครับอีกความเก่งของเขาก็คือการที่เขามีสกิลท่าที่2ที่จะเปลี่ยนสเตจของเขานะครับผมให้กลายเป็นแม็กสเตจก็คือสถานะที่จะทำให้ไม่ได้รับผลจากเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็มีอมตะ3ครั้งด้วยนะผมหลังจากที่ใช้สกิลนี้นะซึ่งสถานีต้องบอกเลยนะครับว่าโกงมากๆเลยนะผมอีกหนึ่งความสำคัญของมันก็ที่มันทำให้มันเก่งมากๆก็คือว่ามันสามารถตัดดอสศัตรูได้ด้วยนะครับผมถ้ามันทำดาเมจถึง 70% ของแม็กเลือดศัตรูนะผมศัตรูจะไม่สามารถดอสได้นะฮะนี่ก็คือความโหดและความโกงของอาคายนุนั่นเองนะผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ5อันดับสายหมัดนะครับผมในเมตาปัจจุบันนะครับผมต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากนี้นะผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน